บทที่ 5 วิ่งเพื่อรวยผมเพิ่งเสร็จจากการวิ่งเป็นเวลา1 ชั่วโมงเมื่อสักครู่นี้เองวันนี้ผมเริ่มวิ่งตอนเช้าประมาณตี 4:30เสร็จเกือบ6 โมงเช้าและความคิดดีๆก็เกิดขึ้นในขณะวิ่งเช่นเคยขอให้พึงเข้าใจว่าความคิดคือพลังทุกๆความคิดล้วนมีรูปร่างเมื่อคุณคิดซ้ำๆความคิดจะสร้างลักษณะทางกายภาพขึ้นมาด้วยวิธีการที่หลากหลายไม่มีกรอบจำกัดจนกระทั่งความคิดกลายเป็นความจริงกระบวนการจะมีลักษณะดังนี้กล่าวคือความคิดจะแตกหน่อจนเกิดความคิดย่อยๆหลายรูปแบบและพลังความคิดนั้นจะไปเชื่อมโยงชักนำเหตุการณ์ปัจจัยและองค์ประกอบที่จำเป็นให้ปรากฏขึ้นเพื่อให้คุณนำมาสร้างความจริงขึ้นมาหากคุณคิดซ้ำๆในขณะที่หัวใจเต้นแรงและร่างกายทุกส่วนตื่นตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่คุณวิ่งที่สำคัญคุณจะต้องรู้ว่าคุณกำลังไล่ล่าอะไรอยู่คุณกำลังต้องการอะไรอย่างแท้จริงอะไรคือสิ่งที่คุณอยากได้มันจริงๆอยากได้อย่างแรงกล้าแล้วคุณคิดสิ่งนั้นตลอดเวลาจำลองเหตุการณ์ในใจให้เป็นภาพเสมือนหนึ่งว่าสิ่งนั้นมาสู่คุณแล้วคุณได้บรรลุสิ่งนั้นแล้วใส่อารมณ์แห่งความตื่นเต้นเร้าใจในขณะที่คุณกำลังวิ่งไม่นานคุณจะรู้ตนเองว่าพลังแห่งจินตนาการขณะวิ่งมันยอดเยี่ยมแค่ไหนผมบอกได้เลยว่ามันได้ผลดีมากยากที่จะสรรหาถ้อยคำมาอธิบายเลยทีเดียวมีข้อพึงระวังเพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่อยากจะเน้นย้ำไว้อีกครั้งคือในขณะวิ่งอย่าคิดถึงปัญหาที่เคยเกิดขึ้นอย่าคิดถึงความล้มเหลวผิดหวังเสียใจหรือความผิดพลาดใดๆที่เคยเกิดขึ้นอย่ากังวลและอย่ากลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นในอนาคตอย่าคิดถึงมันให้คิดถึงสิ่งที่คุณอยากได้อยากเป็นอยากครอบครองหรืออยากบรรลุที่สำคัญคุณต้องคิดในลักษณะถามสมองตัวเองและถามจิตตัวเองว่ามีวิธีการใดบ้างที่จะทำให้ฉันได้จุดๆตามที่ฉันต้องการวิธีการนั้นคืออะไรนะให้ถามตัวเองแบบนี้ในขณะวิ่งสลับกับการคิดถึงสิ่งที่ต้องการเสมือนหนึ่งว่าสิ่งนั้นสำเร็จแล้วเกิดขึ้นแล้วโดยให้คุณใส่อารมณ์ความรู้สึกที่ตื่นเต้นเร้าใจลิงโลดและอารมณ์แห่งความสุขเข้าไปเมื่อคุณรู้ความต้องการของตัวเองชัดเจนรู้ว่าคุณอยากได้อะไรกันแน่รู้เป้าหมายที่คุณต้องการจะไปถึงก็จงอย่าไปสนใจอะไรทั้งสิ้นอย่าไปสนว่าคนอื่นเขาจะเก่งแค่ไหนคนอื่นมีเงินมากกว่าคุณเท่าไหร่หรือใครจะมีเส้นสายหรือทีมงานที่ยิ่งใหญ่ปานใดก็อย่าไปคิดถึงมันขอเพียงคุณก้มหน้าก้มตาวิ่งไปตั้งใจวิ่งต่อไปทุกๆวันอย่างน้อยสัปดาห์ละ4 วันคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการไปเรื่อยๆคิดถึงวิธีการที่เป็นเลิศและเป็นทางลัดที่ดีที่สุดเมื่อคุณวิ่งนานพอถึงจุดหนึ่งคุณจะคิดวิธีการออกในทุกๆเรื่องผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าทุกเป้าหมายที่เราต้องการซึ่งรวมถึงจำนวนเงินเท่าใดก็ตามหากเงื่อนไขเป็นดังนี้คือในขณะที่คนอื่นนอนแต่ผมศึกษาหาความรู้และออกไปทำงานในขณะที่คนอื่นออกไปเที่ยวพักผ่อนผมหาข้อมูลเพิ่มและไม่หยุดทำงานในขณะที่คนอื่นเลี้ยงฉลองผมคิดไตร่ตรองและทำงานในขณะที่คนอื่นกำลังนั่งประชุมหาแนวคิดและต่อด้วยการดื่มกินผมอ่านหนังสือและทำงานในขณะที่คนอื่นกำลังใช้เวลาจัดประชุมปลุกพลังทีมหรือเล่าเรื่องความสำเร็จผมลองผิดลองถูกด้วยการทำงานในขณะที่คนอื่นไม่ทำงานแต่ผมทำงานในขณะที่คนอื่นฟังคำบอกเล่าแต่ผมอ่านหนังสือและทำงานณวันหนึ่งณจุดที่ร่างกายของผมกับจิตประสานสอดคล้องกันณจุดที่ผมไม่หยุดคิดหาวิธีและไม่หยุดทำงานณจุดที่ผมไม่ล้มเลิกและผมยังคงกำหมัดกัดฟันลุกขึ้นทุกครั้งที่ล้มลงหากผมทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆผมก็ไม่กลัวคนฉลาดกว่าไม่กลัวคนที่มีการศึกษาสูงกว่าไม่กลัวคนมีต้นทุนดีกว่าที่สำคัญผมไม่กลัวว่าจะไม่สำเร็จอีกต่อไปวันข้างหน้าไม่มีอะไรต้องกลัวอีกแล้วการวิ่งเป็นประจำทุกวันก็เช่นกันหากคุณวิ่งอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาที่นานพอจนจิตเกิดเป็นสมาธิและควอนตัมในร่างกายตื่นตัวทั่วทุกเซลล์หากคุณมีวินัยเช่นนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะคิดวิธีการที่ดีไม่ออกคุณต้องคิดออก1,000,000%อยู่แล้วลองคิดดูง่ายๆนะครับในขณะที่คุณวิ่งแต่คนที่เก่งกว่ารวยกว่าหรือมีชื่อเสียงกว่าคุณไม่วิ่ง
คุณออกกำลังกายแต่พวกเขาไม่ออกกำลังกายคุณทำความดีอย่างต่อเนื่องแต่พวกเขาทำดีนานๆครั้งคุณคิดหาวิธีที่ดีตลอดเวลาแต่พวกเขาติดกับดักความสำเร็จและหลงละเลงไม่เรียนรู้สิ่งใหม่และไม่คิดหาวิธีตลอดเวลาเหมือนคุณอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาแต่พวกเขาไม่อ่านหรืออ่านน้อยกว่าคุณคิดว่าในระยะยาวใครจะสำเร็จมากกว่ากันมันต้องเป็นคุณอยู่แล้วจงวิ่งเข้าไปอ่านเข้าไปทำความดีต่อไปและขยันทำงานต่อไปจากประสบการณ์ตรงของผมการวิ่งเป็นเวลาวันละ45นาทีเป็นสิ่งสำคัญมากต่อการพัฒนาชีวิตตอนแรกๆอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะทำให้เราลุกขึ้นไปวิ่งอย่างมีวินัยแต่เมื่อทำเป็นประจำคุณจะพบด้วยตัวเองว่าความสุขและแรงบันดาลใจด้านต่างๆจะเกิดขึ้นในตัวคุณอย่างคาดไม่ถึงแล้วคุณจะรักการวิ่งสิ่งสำคัญคือตอนแรกๆคุณต้องมีใจหนักแน่นและมีวินัยที่จะวิ่งเป็นประจำเป็นธรรมดาที่เราจะมีเหตุผลมากมายมาบอกตัวเองว่าไม่จำเป็นต้องวิ่งทุกวันก็ได้แต่เมื่อเราหยุดวิ่ง1วันเราก็จะหยุดวิ่ง3วันและจากนั้นก็จะหยุดวิ่งเป็น1สัปดาห์ในที่สุดก็จะไม่วิ่งเป็นเดือนหรือหลายเดือนออกไปวิ่งกันเถอะครับอย่ารอให้มีแรงบันดาลใจแล้วค่อยออกไปวิ่งแต่จงออกไปวิ่งหาแรงบันดาลใจจากภายในตัวเราเองการวิ่งเป็นประจำหรือการวิ่งนานๆเป็นสิ่งที่ควรทำนักวิ่งระยะไกลบางคนเคยกล่าววาทกรรมไว้ว่าการวิ่งระยะไกลเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตดังที่เอมิล ซาโตเปกนักวิ่งระยะสั้นแห่งทศวรรษที่20ชาวเช็กกล่าวไว้ว่าถ้าคุณอยากวิ่งก็ให้วิ่งสัก1ไมล์แต่ถ้าคุณอยากมีชีวิตใหม่ก็ให้วิ่งมาราธอนขณะที่ฮารุกิ มูราคามินักเขียนนวนิยายชื่อดังชาวญี่ปุ่นเริ่มฝึกวิ่งตอนอายุ33ปีพออายุ40ก็กลายเป็นนักวิ่งมาราธอนระดับโลกที่ผ่านมาแล้วเกือบทุกสนามตั้งแต่บอสตันมาราธอนถึงนิวยอร์กซิตี้มาราธอนเขาบอกว่าแค่การลุกขึ้นไปวิ่งความคิดดีๆก็จะเกิดขึ้นแล้วคุณจะได้ชีวิตใหม่มูราคามิกล่าวว่าสิ่งที่ผมรู้ทั้งหมดในการเขียนนิยายผมเรียนรู้จากการวิ่งเป็นประจำทุกวันและวลีสำคัญของเขาก็คือเวลา1ชั่วโมงที่ใช้ไปในการวิ่งจะเป็นการปกป้องห่วงเวลาที่เงียบสงัดส่วนตัวและมีความสำคัญต่อสุขภาพจิตของผมปกติผมชอบใช้คำว่าออกกำลังกายเพื่อความร่ำรวยสำหรับคนที่มาถามว่าจะเร่งพลังดึงดูดเงินได้อย่างไรผมก็แค่แนะนำให้ออกกำลังกายด้วยการวิ่งระยะเวลา45นาทีคือขั้นต่ำสำหรับการออกกำลังกายเพื่อปลุกควอนตัมในร่างกายน้อยกว่านั้นไม่ทำให้พลังชีวิตในร่างกายฟื้นคืนการส่งความคิดในขณะที่หัวใจเต้นแรงและเซลล์ในร่างกายตื่นตัวเท่านั้นที่จะทำให้ความปรารถนาได้รับการตอบสนองเมื่อมีการออกกำลังกายวันละประมาณ1ชั่วโมงร่างกายและจิตใจจะเกิดสมาธิสามารถเชื่อมโยงถึงกัน2สิ่งนี้จะประสานเชื่อมโยงกันและหันมาสนใจดูแลซึ่งกันและกันและกายกับจิตจะทำการรักษาฟื้นฟูซึ่งกันและกันเมื่อนั้นชีวิตจิตใจจะได้รับการจัดระเบียบใหม่การออกกำลังกายดูผิวเผินทำให้ร่างกายแข็งแรงเพียงอย่างเดียวแต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทราบมาก่อนคือการปลุกพลังควอนตัมในร่างกายเมื่อคนออกกำลังกายจนมีเหงื่อซึมและหัวใจเต้นแรงทุกๆเซลล์ในร่างกายจะตื่นจิตใต้สำนึกจะรับรู้ความต้องการของคนคนนั้นหากเขาหรือเธอคิดถึงสิ่งที่ต้องการซ้ำๆตลอดเวลา45นาทีเป็นอย่างน้อยในขณะออกกำลังกายเจตนารมณ์ของเขาหรือเธอจะเข้าถึงเขตแดนภายในที่ลึกที่สุดของจิตใจเมื่อนั้นพลังดึงดูดจะมีพลังสูงสุดความคิดที่แหลมคมสติปัญญาระดับสูงจะเกิดขึ้นสิ่งที่ต้องการจะเกิดขึ้นอย่างน่าประหลาดใจมีบางครั้งที่คนถามผมว่าทำอย่างไรจะหาลูกค้าได้เยอะๆผมก็บอกเพียงว่าให้ออกไปวิ่งวันละ45นาทีซึ่งก็ได้ผลอย่างน่าทึ่งตามกันผมอยากชวนทุกคนมาวิ่งตามวิธีการที่กล่าวมาแล้วนั่นคือวิ่งวันละไม่น้อยกว่า45นาทีสัปดาห์ละอย่างน้อย4วันทำติดต่อกันตลอดไปวิ่งในระดับความเร็วจนหัวใจเต้นแรงเหนื่อยและหอบเล็กน้อยหากยังไม่เกิดอาการแบบนี้ให้เร่งสปีดขึ้นอีกอย่าบอกว่าไม่มีเวลาคำนี้เป็นข้อแก้ตัว1,000,000%คุณใช้มันบ่อยมากเกินไปแล้วจะมีกิจกรรมหรืองานอะไรสำคัญไปกว่าการดูแลร่างกายของคุณอีกเล่าไม่มีหรอกครับ
ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรนั่นก็ไม่สำคัญเท่ากับการป้อนพลังงานให้ร่างกายตนเองเมื่อคุณดูแลร่างกายร่างกายจะดูแลคุณทุกเรื่องในเมื่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียออกกำลังกายในโรงยิมวันละ2 ชั่วโมงพระสันตะปาปาแห่งนครวาติกันออกกำลังกายวันละ1 ชั่วโมงครึ่งและบารักโอบามาประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาออกกำลังกายทุกเช้าและเย็นครั้งละ1 ชั่วโมงคุณเป็นใครถึงยุ่งมากกว่าคนระดับนี้ถึงกับไม่มีเวลาออกกำลังกายแค่วันละชั่วโมงคุณยังให้ร่างกายตนเองไม่ได้คุณจะยังกล้าเรียกร้องให้ร่างกายทำอะไรให้อีกอย่ารอให้ป่วยก่อนแล้วค่อยสำนึกเสียใจแล้วคิดว่ารู้งี้ออกกำลังกายก็คงไม่เกิดขึ้นตอนนี้คุณรู้แล้วว่าการออกกำลังกายสำคัญมากกว่าสิ่งใดก็ควรลงมือทำตั้งแต่ตอนนี้คุณจะไม่ต้องเสียใจในภายหลังมาวิ่งกันเถอะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยหรือเริ่มตอนนี้ได้เลยยิ่งดีอย่ารอพร้อมคุณพร้อมอยู่แล้วหากคุณต้องการที่จะวิ่งงานอื่นช่างหัวมันไปวิ่งสัก1 ชั่วโมงโลกคงไม่ถล่มวิ่งครับวิ่งมันเข้าไปวิ่งให้สุดใจเพื่อเร่งพลังดึงดูดเงินผมไม่เคยเห็นใครสักคนที่การงานล้มเหลวครอบครัวแตกแยกหรือถูกฟ้องล้มละลายเพียงเพราะเอาเวลาไปวิ่งออกกำลังกายวันละ1 ชั่วโมงเลยครับเชื่อผมเถอะอย่ากลัวคุณมีเวลาที่จะวิ่งเสมอออกไปวิ่งเถอะไปเดี๋ยวนี้เลยแล้วจงวิ่งทุกวันวิ่งต่อไปเรื่อยๆอย่าหยุดวิ่งจนจิตใจสงบวิ่งจนพบหนทางวิ่งจนคิดสิ่งดีๆออกวิ่งจนจิตใจใสกระจ่างวิ่งจนพบหนทางที่ชัดเจนและไม่ว่าอย่างไรก็ให้วิ่งต่อไปจนกว่าจะวิ่งไม่ไหวตอนอายุ100 ปีจบหนังสือเสียงวิ่งเพื่อรวย